เวลาที่ไปพวกช้อปปิ้งมอลล์พวกฟอร์จูนที่ฉันอยู่แถวพระรามเก้าก็อยู่แถวฟอร์จูนอะไรอะพระรามเก้าเซ็นทรัลอะแล้วดิฉันก็จะดูพวกแม่บ้านที่เขาเนี่ยกวาดทั้งวันเนี่ยกวาดคือชีวิตของพวกเขานะถ้าคุณเนี่ยพวกเราชนชั้นกลางเนี่ยเรารู้ว่าเราโชคดีแค่ไหนอะแล้วงานพวกนั้นเนี่ยงานต่ำๆอยู่กับของเหม็นๆตลอดเวลาเลยฉะนั้นเขาเครียดแค่ไหนอะคุณรู้ไหมเครียดแล้วเงินเนี่ยนะหาเท่าไหร่มันไม่พอนะคะฉะนั้นดิฉันก็จะไล่หาเนี่ยนะคนพวกนี้นะแล้วก็มีวันหนึ่งแล้วก็เนี่ยให้เขานะคะหนูเอาไปกินก๋วยเตี๋ยวแค่ให้เขาเนี่ยยกโอ้ยขอบคุณครับป้าขอบคุณครับพี่อะไรต่ออะไรตรงนี้เนี่ยเขาทำบุญกับดิฉันแล้วนะคะในอนาคตเขาจะไม่มีโอกาสมานั่งอ่านหนังสือมานั่งดู YouTube อะไรของดิฉันหรอกไม่มีเอาอะไรที่ไหนมาดูล่ะแต่ดิฉันก็ยังต้องทำบุญกับพวกเขาให้มากที่สุดก็คือว่าแค่เขายกมือนะยิ้มกับเราขอบคุณเราดีใจกับเราอย่างน้อยให้เขานะมีสิ่งที่ดีใจตื่นเต้นโอ้ยอะไรที่จะกลับไปบ้านเนี่ยนี่วันนี้ไปเจอผู้หญิงคนนึงน่ะเขาให้เงินฉันตั้ง100อะไรอย่างเงี้ยมีอะไรดีๆเอากลับไปคุยที่บ้านน่ะเข้าใจไหมซึ่งมันไม่ค่อยมีอะไรดีๆที่จะเอากลับไปใช่ไหมพอเราเจออะไรที่มันดีๆเราก็ไปคุยใช่วันนี้ไปเจออะไรแต่อะไรนี่คือสิ่งที่เขาทำได้แล้วทุกครั้งที่เขาพูดถึงเราลึกถึงเราตรงนี้เขากำลังสร้างบารมีกับเราฉะนั้นในอนาคตอันไกลโพ้นเนี่ยนะไอ้บารมีที่เขาเนี่ยนะดีใจกับเรานะยกมือไหว้เราตรงนี้มันจะออกผลในอนาคตนะคะนี่คือสิ่งที่ดิฉันทำเป็นหน้าที่เนี่ยกินเนี่ยก่อนที่จะออกจากห้องเนี่ยก็ลงมาแม่บ้านมีกี่คนที่กำลังทำความ3 คนขนมใครเอาขนมไอ้บัวหิมะมาให้เมื่อวานนี้อร่อยมากดิฉันก็ไปแจกแจกอาหารอร่อยกินคนละชิ้น3 คนก็แล้วก็แถมเงินให้อีกคนละ100คนละ100แล้วเราก็ไปสวนให้คนเนี่ยแล้วน้องคนนี้คนไหนที่เขาจะมาเอาพวกผ้าอะไรเนี่ยก่อนจะลงมาก็หมดไปละ400นะคะแล้วแต่ที่จะเล่านี่นะจะเล่าถึงที่ฟอร์จูนนะคะแล้วดิฉันก็ไล่หาคนเนี่ยแล้วดิฉันก็เนี่ยผู้หญิงคนนี้นะคะก็วัยกลางคนแล้วล่ะกวาดอยู่ดิฉันก็ไปแตะมือเขาเบาๆน้องไปกินก๋วยเตี๋ยวนะยิ้มเขาตกใจมากเลยเขามองหน้าของดิฉันเขายิ้มไม่ออกแบบตกใจบอกอุ้ยไม่ต้องตกใจทำไมเหรอทำไมต้องตกใจแล้วเขาก็จ้องหน้าดิฉันแล้วก็ดิฉันก็เนี่ยเอาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะตกใจโทษทีที่ทำให้ตกใจแต่พอดิฉันเนี่ยมาบวกลบคูณหารแล้วดิฉันเข้าใจเช่นนี้นะคะว่าสาเหตุที่เขาตกใจคือว่าไม่มีใครเคยสังเกตเห็นเขาเข้าใจไหมไม่มีใครสังเกตเห็นคนในระดับล่างไม่ค่อยมีคนสังเกตเห็นหรอกคือเรา take it for granted น่ะคือพวกยูทำงานอย่างนี้ยูก็ทำไปเราอยู่ในอีกระดับหนึ่งเข้าใจไหมหน้าที่ของเราช้อปปิ้งดูอะไรต่ออะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วพวกยูก็ทำไปโดยที่เราไม่ได้นึกว่าที่จริงเขามีเลือดเนื้อมีจิตใจมีทอมกับเจอรี่รู้สึกเจ็บรู้สึกปวดแล้วอยากเป็น somebody ทุกคนนะคะอยากมีความรู้สึกว่าฉันสำคัญเข้าใจไหมแต่คนเหล่านี้เนี่ยนะโอ้ดิฉันสังเกตเนี่ยนะลงจากห้องที่คอนโดออกจากลิฟต์เนี่ยนะตอนที่อยู่ที่ไหนสุภาลัยอยู่เนี่ยตึกนี้แหละตึกที่พระราม9ตึก A ดิฉันสร้างสังเกตนะคะเพราะลักษณะของดิฉันเนี่ยดิฉันจะมักจะคุยกับพวกเขาเนี่ยเหมือนเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งเข้าใจไหมเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งคุยกับเขาว่าเนี่ยเป็นยังไงเหนื่อยไหมเนี่ยทำงานเนี่ยชอบไหมงานเนี่ยชอบไหมเหนื่อยไหมสะอาดแล้วนะขอบคุณมากมันสะอาดจังเลยห้องน้ำอุ้ยคุยกับเขาเนี่ยนะให้กำลังใจกับเขาเพราะพวกนี้เขาไม่เคยได้รับกลับมาเล่านะที่หน้าลิฟต์เนี่ยน้องคนนี้เนี่ยนะเขาทำงานก็นี่แหละกวาดอยู่แถวนั้นน่ะทั้งกวาดทั้งถูทั้งเช็ดลิฟต์อะไรต่ออะไรแล้วที่จริงเขาน่ารักเขาใครออกมาจากลิฟต์นะคะไม่รู้ว่าเขาถูกสั่งให้พูดหรือว่าเขาพูดเองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครออกจากลิฟต์สวัสดีค่ะโอ้น่ารักจังเลยแล้วก็พอเขาสวยสวัสดีหนู
แต่อะไรแล้วก็คุยกับเขาแต่ที่ฉันนั่งสังเกตวันหนึ่งเนี่ยนั่งรอรถแต่ละคนเนี่ยนะออกมาเนี่ยนะออกจากลิฟต์เนี่ยชัดเลยคือไม่มองไม่ acknowledge ไม่แม้แต่ลูกว่าสวัสดีหนูนะคะไม่มองยังไม่มองเลยคือออกจากลิฟต์ปุ๊บนะชุดเดินนะยูเป็นใครมาหวัดดีฉันไม่ต้องมาหวัดดีฉันอะไรยู nothing เข้าใจไหมโอ้โหที่ฉันเห็นแล้วนะเจ็บปวดแต่ลักษณะหนึ่งนะถ้าใครที่ไปอยู่เมืองนอกเนี่ยจะรู้ถึงมารยาทพวกนี้นะใช่ไหมเดินสวนกันอะไรเนี่ยเราก็มักจะ say hello นะ how are you อะไรต่ออะไรพวกนี้ตรงนี้เนี่ยทางตะวันตกเขายังมีมากกว่าแต่มาถึงเมืองไทยเนี่ยลักษณะอีโก้ของเนี่ยนะลงจากแท็กซี่เราไม่เคยคิดว่าจะขอบคุณแท็กซี่เราคิดว่าเงินเนี่ยนะมันซื้อได้ทุกอย่างซึ่งมันโอ้โหนี่เป็นการเรียกว่าเงินเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าฉันมีเงินน่ะใช่ไหมฉันจะต้องแคร์อะไรเธอด้วยเธออยู่ตรงนี้เธอก็อยู่ไปนี่คือลักษณะแล้วลักษณะเนี่ยผู้นำของเราเนี่ยลักษณะการพูดดิฉันไม่ชอบเลยไม่ชอบลักษณะผู้นำคนนี้พูดโอ้โหไม่ได้ให้เกียรติไม่ได้ให้อะไรแต่อะไรไม่ใช่ฉะนั้นตรงนี้นะคะลูกศิษย์ของอาจารย์สุภวรรณเนี่ยเรามาเริ่มดีไหมนะคะเริ่มเปลี่ยนแปลงเนี่ยที่ร้านนวดนะคะติดกับห้องน้ำโอ้ยแม่บ้านคนนี้เนี่ยครั้งแรกที่ดิฉันเห็นเขาหูหน้านี่นะหงิกมากเลยเป็นประเภทหน้าหงิกหน้างอแต่เครียดไงวันๆเนี่ยอยู่แต่ของสกปรกล้างแต่ห้องน้ำนะมีอะไรที่มันเจริญหูเจริญตาไหมแล้วไม่ใช่ว่าเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะหาเท่าไหร่ก็ไม่พอเข้าใจไหมแล้วเขาก็นั่งไงนั่งแบบหงิกอย่างนี้เลยนะดิฉันก็บอกว่าเป็นไงหนูเหนื่อยเหรอเหนื่อยใช่ไหมไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ให้กับแล้วก็รอยยิ้มเขาก็นั่นออกมาโอ้พอยิ้มออกมานะสวยด้วยสวยแต่พอหงิกแล้วเนี่ยนะแล้วทุกครั้งที่ดิฉันไปนวดดิฉันก็จะเจอน้องคนนี้เพราะเขาเห็นหน้าดิฉันเนี่ยใบหน้าเขาจะปิ๊งขึ้นมาทันทีจะยิ้มแล้วจะเริ่มคุยนะคะดิฉันก็คุยกับเขาคือฟังเนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ยคุยกันตั้ง15 นาทีเล่าโอ้ยเป็นตู้เป็นตะเลยเนี่ยหนูหายไป2 อาทิตย์เนี่ยหนูไปผ่าตัดมามันเป็นโรคไตเนี่ยตับด้วยอะไรไม่สบายเราก็ถามเขาสิแล้วเป็นไรเหรอแล้วไปอยู่โรงพยาบาลไหนอะไรต่ออะไรแล้วก็คุยเรื่องประกันสังคมเขาคุยเนี่ยเหมือนกับเราเนี่ยเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เขาคุยได้ซึ่งสิ่งนี้เขาหาไม่ได้ในสังคมไทยเราตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ชนชั้นกลางเรานะคะต้องเปลี่ยนคือต้องเห็นมนุษย์เป็นมนุษย์เนี่ยที่เขามีจิตใจที่เขามีเลือดมีความเจ็บปวดมีอะไรคุณสามารถมองได้ไหมว่าเจอรี่ของเขาว่ามากแค่ไหนใช่ไหมเนี่ยวันนึงเนี่ย300 บาทนะต้องจ่ายค่าเช่าจ่ายอะไรต่ออะไรแล้วแต่ละคนพวกนี้ต้องส่งเงินนะเอาเงินส่งไปให้แม่ก่อนส่งไปเนี่ยเลี้ยงลูกอะไรที่อยู่ต่างจังหวัดอะไรต่างๆนั้นฉะนั้นชีวิตของเขาเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันสวยงามสิ่งหนึ่งที่เราช่วยเขาได้เนี่ยนี่อีกไม่กี่บาท100เองนะคะโอ้โหมันช่วยให้เปลี่ยนชีวิตของเขาวันนี้แทนที่จะได้300ได้400ละแล้ว400ตรงนี้เนี่ยโหยก็จะกลับไปพูดอีกหลายวันเลยเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาจะจำเลยแล้วเขาจะพูดอีกหลายวันเลยเนี่ยน้องที่หมอนวดคนนี้ดิฉันให้เขาบางทีก็ให้เขา200บางทีก็ให้150มันก็แล้วแต่นะคะเนี่ยฉะนั้นทุกครั้งแล้วถ้าดิฉันไปเขาคิดถึงดิฉันแย่เลยคิดถึงดิฉันเนี่ยแล้วไปกินเนี่ยพวกไอ้ฟู้ดคอร์ทอะไรพวกนี้ที่เขาเก็บจานเนี่ยดิฉันก็จะเรียกมาเนี่ยทั้งหมดมีกี่คนลูกกี่คนเขาก็จะไปนับให้กี่คนนะประมาณ8 คนครับ8 คนเอาไปเลยคนละ100ไปแบ่งกันนะคน8ดิฉันจะทำอย่างนี้เนี่ยก็คือเงินคือดิฉันเป็นคนเนี่ยให้อะไรคนง่ายดิฉันไม่ได้ขี้เหนียวโดยเฉพาะกับคนจนไม่จะไม่ขี้เหนียวกับเขาเลยของจะจะไม่ต่อลงต่อขึ้นเนี่ยใช่ไหม3 ใบ 10 2 ใบ 10ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยประเภทนี้เนี่ยเมื่อคืนนี้ไปนวดตรงเนี้ยเนี่ยซอยโรงแรมเอเชียฉันก็ไปเหมากล้วยไข่เขาหมดเลยรถเข็นเหมาหมดเลยแล้วก็ซื้อร้านนู้นมาแจกร้านนี้ซื้อพวก
ซื้อส้มซื้ออะไรต่ออะไรอะไปแจกไอ้พวกที่ขายอะไรไอ้ไก่ปิ้งอะไรต่ออะไรแล้วซื้อไก่ปิ้งอะไรเนี่ยมาแจกพวกแม่ค้าอะไรก็อยู่ในซอยนั้นแหละอยู่ในซอยนั้นแหละใช่ไหม1,000อ่ะถ้าเป็นร้อยโอ้โหแจกดะเลยซื้อเนี่ยเมื่อคืนก็ไปเหมาวันนั้นแล้วก็ไปแจกนะคะฉะนั้นซอยนี้เขารู้ถ้าดิฉันจะนำปฏิวัติเนี่ยพูดคำเดียวว่าอาจารย์เอามาแจกเขารู้จักอาจารย์ใครไม่รู้แต่รู้ว่าเนี่ยอาจารย์เอามาแจกแล้วพวกร้านนวดนะคะร้านนวดเนี่ยกี่ร้านพวกรปภอะไรแต่อะไรพวกนี้แล้วก็รู้กันต่อเนี่ยซื้อโรตีทีก็30 อัน40 อันนะคะโรตีให้มันหมดเร็วๆกลับบ้านเร็วๆไปอะไรแต่อะไรพวกนี้แล้วก็พอได้มาแล้วก็ช่วยกันแจกนี่คือความสุขของดิฉันเข้าใจไหมที่มีโชคดีว่ามีอิสระพอที่จะทำได้อิสระพอที่จะทำได้นะคะแล้วก็อยากที่จะเล่าให้พวกเราฟังที่จะเอาไปทำพยายามเห็นมนุษย์พวกนี้คุณกว่าที่คุณจะเกิดมานี่นะอยู่แบบร่ำรวยอะไรต่ออะไรอย่างนี้ได้ในอดีตชาติของคุณอาจจะเกิดมาจนก็ได้อาจจะเกิดมาจนแล้วก็ทำบุญอะไรสักอย่างที่คืนนั้นคุณรวยแต่คนจนเหล่านั้นในอดีตชาติของเขาอาจจะเกิดมารวยก็ได้ใช่ไหมแต่มาทำอะไรสักอย่างที่ทำให้เขาเกิดจนฉะนั้นตราบใดที่เราอยู่ในสังสารวัฏตรงนี้นะคุณคุณเกิดมาหมดแล้วอะหมดแล้วทุกอย่างคุณผ่านมาหมดไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนเป็นกษัตริย์เป็นยาจกเป็นอะไรคุณผ่านมาหมดแล้วเพียงแต่ชาตินี้คุณโชคดีมาเกิดเป็นเนี่ยชนชั้นกลางที่แล้วก็อยู่สบายหน่อยแต่ไม่มีอะไรรับประกันว่าจะเกิดมาอีกเนี่ยจะไม่เป็นอย่างนี้แต่คุณไม่เอาแล้วล่ะคุณไม่กลับมาเกิดอะไรคุณไปแล้วไปนิพพานเข้าใจไหมฉะนั้นพยายามมองเนี่ยนะชีวิตอย่างนี้แล้วก็ให้ความสำคัญกับคนดิฉันเคยเขียนในหนังสือเล่มไหนนะเล่มหนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง London Burning เนี่ยนะมีธีมหนึ่งที่เขาเรียกว่าสื่อดีมากเลยนะคะว่าอะไรนะเดี๋ยวจู่ๆนะมันจะมีอะไรไฟไหม้ขึ้นมาโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลนะคะเดี๋ยวก็ถูกแจ้งว่าเนี่ยโรงพยาบาลนี้ไฟไหม้เนี่ยบ่อยพอกลับมาจริงๆมันเป็น false alarm คือไม่มีไฟไหม้จริงฉะนั้นเขาก็สืบว่าใครนะที่เป็นคนเนี่ยนะทำไอ้ false alarm เนี่ยขึ้นมาปรากฏว่าไปเจอคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคนเช็ดหน้าต่างใช่เขาเนี่ยเป็นคนที่ไป activate ไอ้ตรงนี้เนี่ยที่ให้คนดับเพลิงมาแล้วก็เลยไปถามเขาว่าทำไมอยู่ทำเช่นนี้แล้วเขาพูดไงไหมเขาบอกว่าคุณรู้ไหมว่าชีวิตของผมมันน่าเบื่อแค่ไหนชีวิตของผมมีแต่การเช็ดกระจกอยู่แถวนี้อยู่แถวประตูอยู่แถวนี้แล้วคนเปิดประตูออกมาไม่มีใครสังเกตเห็นผมเลยไม่มีใครเห็นผมว่าผมมีความสำคัญอะไรทั้งสิ้นผมก็เป็นเนี่ยเหมือนกับเป็นหัวหลักหัวต่อตรงนี้เห็นไหมทุกคนต้องการที่จะเป็น somebody ทั้งนั้นฉะนั้นผมเบื่อชีวิตของผมนะเบื่อจนไม่รู้จะเบื่อไงก็เลยคิดว่าทำอะไรที่มันตื่นเต้นทำให้มันตื่นเต้นกันเนี่ยให้มันรุ่งยิ่งยิ่งให้รู้ว่าฉันเนี่ยเป็นคนทำฉันเป็น somebody ไหมฉันเนี่ยทำให้ใช่ไหมแต่ในที่ถูกจับได้อันนี้ดีมากเลยดีมากฉะนั้นขอให้คุณสังเกตเถอะคนเนี่ยนะยิ่งต่ำๆขำจะตายครั้งหนึ่งเนี่ยพวกคนกวาดถนนเนี่ยพอดีฉันเห็นปุ๊บเนี่ยนะจะเอามือคนกวาดถนน100เนี่ยนะยัดใส่มือเขาแล้วก็เดินหนีแล้วก็เขาปิดอยู่ไงแล้วก็ยัด2-3 ครั้งเนี่ยแถวไหนก็ไม่รู้แล้วเขาบอกว่าทำไมเจอหน้าคุณทีไรคุณเอาเงินยัดใส่มือฉันทุกทีไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกันเขาปิดตรงนี้ไงเราก็คิดว่าเป็นคนละคนเขาบอกว่าเจอหน้าพี่ทีไรพี่เอาเงินใส่ให้หนูทุกทีเลยอ่ะเหรอคนเดียวกันเราไม่รู้นะคะแล้วตรงนี้คุณซื้อหนังสือดิฉันเนี่ยดิฉันก็เอาเงินของคุณมาผันออกไปเนี่ยให้กับคนจนนะคะโอเคเหนื่อยแล้วเว้ยตาปิดคุณดูนะคะดูภาพนี้เนี่ยให้คุณดูนะนี่เป็นมนุษย์คนที่2นะที่ไปเหยียบโลกพระจันทร์นะคะเอ็ดวิน โอลดรินถ้าเรื่องการเหยียบโลกพระจันทร์เนี่ยนะเป็นเรื่องโกหกตอแหล
แสดงว่าคนพวกนี้นะจะต้อง